วัสดีค่ะวันนี้ซินดี้ก็พาเพื่อนๆมาสถานที่แห่งหนึ่งนะคะชื่อว่า Packing House ด้านหลังนี้นะคะ Anaheim Packing House ที่นี่นะคะก็จะมีสถานที่ที่น่าสนใจมากเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากเต็มไปด้วยร้านอาหารและก็มี Secret Bar แห่งหนึ่งที่ชื่อว่า The Bride Rabbitที่ซินดี้จะมาคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะว่า Anaheim Packing House เนี่ยมีอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะตอนนี้นะคะซินดี้ก็กำลังจะเช็คอินเข้าไปใน The Secret Bar ที่ชื่อว่า The Bride Rabbit แต่ว่าเขาไม่รับ reservation มาตอนนี้ก็ต้องเสี่ยงเอาว่าเข้าไปได้ไหมเพื่อนๆก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าทางเข้าคืออันไหนจนกว่าเพื่อนๆจะมาเจอเคาน์เตอร์อันนี้เห็นไหมคะที่สตีเวนยืนอยู่อันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ What's the name of this one คือ Beef Cheek This was like a watermelon fish, like start off, and like this is like I don't know.
นี่ก็คือภายด้านนอกร้านที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน เพื่อนๆควรมาลองนะคะ มันสุดยอด อาหารอร่อยเครื่องดื่มสุดยอดค่ะก็ไม่ได้รีวิวอาหารภายในร้านนะคะ เพราะว่ามันมืดมากแล้วก็เสียงเพลงน่ะดังมาก แต่เครื่องดื่มที่สั่งมาทั้ง2อย่างที่ร้านนี้นะคะมี Old Fashion 3 แบบเป็น Coffee Old Fashion Old Man and the Sea แล้วก็อีกอันหนึงคือ Oxacy Old Fashion คือแต่ละตัวเนี่ยจะมีส่วนผสมต่างกัน แต่ 2 ตัวที่ซินดี้สั่งมาก็คือ Old Man and the Sea แล้วก็ Coffee Old Fashion อร่อยมากค่ะ คือเครื่องดื่มที่นี่อร่อยจริงๆสำหรับคอแอลกอฮอล์นะคะวิสกี้แล้วก็สไตล์แล้วก็คอนเซปต์ที่ร้านนี้ทำนะคะก็คือเหมือนเป็นช่วงตอนที่แอลกอฮอล์หรือพวกเหล้าอะค่ะที่อเมริกาเนี่ยเขาห้ามไม่ให้ขายอันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ history ประวัติศาสตร์ของอเมริกาในปี 1920 ที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์ที่เขาสั่งห้ามไม่ให้ขายแล้วทุกคนก็ต้องแอบขายดังนั้นคอนเซปต์ร้านนี้เนี่ยค่ะก็คือเหมือนจะแบบเหมือนอยู่ในที่ที่ลึกลับคือต้องเดินหาแล้วก็ทางเข้าออกไม่มีมองไม่เห็นนอกจากคนที่จองมาแต่ว่าตอนนี้ช่วงโควิดนะคะแล้วเขาเพิ่งเปิดมาอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่รับ reservation ให้เดินเข้ามาแล้วก็ลงชื่อไว้ถ้าลูกค้าน้อยคุณก็ได้เข้าไปแต่ถ้าลูกค้าเยอะคุณก็ต้องรอถ้ารอได้ก็ได้เข้าไปนั่งส่วนอาหารนะคะที่ซินดี้สั่งก็คือ beef cheek potato fry อันนี้อร่อยมากแล้วราคาถูกมากคือ15 เหรียญแต่ว่าเนื้อแล้วก็ปริมาณที่ได้คุณภาพดีมากแล้วก็อีกอันนึงก็คือ pork belly 10 เหรียญก็คือเป็นหมูกรอบชนิดนึงแล้วก็แต่น้ำจิ้มหมูกรอบเอามาทานกับแก้มกับเหล้าคืออร่อยมากร้านนี้นะคะแนะนำสำหรับคู่ที่จะแบบมาเดทกันหรือว่าจะพาสาวๆหรือมานั่งคุยกันคือบรรยากาศสุดยอดค่ะคือชอบมากแล้วแพ็กกิ้งอาณาฮามแพ็กกิ้งเฮาส์เพื่อนๆสามารถหาร้านอาหารได้เยอะมีเกือบทุกชนิดอาหารอินเดียอาหารฝรั่งบาร์สารพัดบาร์แล้วก็กริลชีสอาหารเม็กซิกันแต่ไม่มีอาหารไทยที่นี่นะคะอาหารญี่ปุ่นมีทานได้ทุกชนิดถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการจะมานั่งดื่มเหล้าหรือมาบาร์อาหารที่นี่มีเยอะมากลองมาแวะชมกันที่อาณาฮามแพ็กกิ้งเฮาส์นะคะอยู่ใกล้ดิสนีย์แลนด์เพื่อนๆมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์3 ไมล์จากดิสนีย์แลนด์นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วก็สนใจติดตามซินดี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอให้ซินดี้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า